วันนี้เราจะมา reaction ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย When Oranges Fall EP 2 นะครับผมมาดูพร้อมกับพวกเรานะครับ เพราะว่า EP 1เป็นไง สนุกมาก ใช่พวกผมดูครั้งแรกกับทุกคนในโรงก็คือแบบตลกมาก ผมนั่งกับพี่นุ้ยสุจิราแล้วแบบแฟนพี่นุ้ยอีกคนหนึ่งเขาแบบเขาเอนจอยมากเลยแล้วผมก็โอ้โหมันดีที่คิดนะว่าไง ใช่ มันดีว่ามันตลก อยากดูแล้วอยากดูแล้ว ได้มา เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ 3 2 1ก็เริ่มแหละเริ่มบ้านโก เฮ้ยไอ้ยะ พ่อผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือทุกเช้าที่กลับมาจากทะเลซึ่งพ่อผมเคยเล่าว่า โอกาสที่คนเราจะตื่นเช้าในหน้าร้อนมีสูงถึง 26%ซึ่งนั่นยังไม่มากพอสำหรับที่โก ภาพมันสวยมากเลย โอกาสที่คนเราจะอารมณ์เสียและหงุดหงิดในหน้าร้อนมีสูงถึง 18%ซึ่งนั่นยังน้อยไปสำหรับแม่ที่โก พ่อลูกกินข้าวได้แล้ว เดี๋ยวกับข้าวเย็นหมดครับ แต่โอกาสที่คนเราจะใจเย็นในช่วงเวลาแบบนี้มีแค่ 3% แม่ผมเอาเล่นกันนะเปิดเทอมวันแรก ลูกไม่กินข้าวหน่อย ไม่เป็นไร คาบขนมปังแล้วรีบไป เข้าเปิดเทอมก่อนนะบ๊ายบายโอ้โหทับเท้าพ่อเนี่ยนี่ เหมือนพ่อไม่ได้ผิด เหมือนพ่อแล้วผิดตรงไหนกันแม่นี่ช่างมันเถอะนะมันก็คงคิดถึงเพื่อนมันนั่นแหละ ใช่ เหมือนพ่อมันที่คิดถึงเพื่อนพ่อมันนั่นเอง ไปกินข้าวถึงแม่โอ้โหไป ไม่รู้ว่าพ่อไปอ่านมาจากไหนหรือแต่งเรื่องหลอกผมมาตั้งแต่เด็ก แต่ผมก็เชื่อมาตลอด ถูกแล้ววันนี้คือ แต่โอ โค กาส ตรร้อน ที่พี่โกจะได้เท่ในวันเปิดเทอมวันแรกที่สี่ให้100%ไปเลย เหลือเราก่อนนะ โอ้ยสีนี้เฮ้ย เฮ้ยมี2 ตัวหลบไป เส้น ห ใหญ่ น่อยเด้ โคตรเท่อื้อหือ เฮ้ยเว้ยหลีกทางหน่อยเด้ ไปแว่นหลีกทางหน่อยเด้ มีความสุขจังเว้ยโหจานเป็นไงก็พอนะครับ เปิดเทอมมาวันแรกก็เอาเลยนะ วันก่อนเพื่อนคนนั้นยังชมเราอยู่เลย มา ไอ้นั่นไม่ใช่เพื่อนผม เดี๋ยวกูเป็น ส เพื่อน มัยเราไม่มีนะก้อนผมเนี่ย นี่ มี นี่เหรอ พี่มี ลูกจานขอได้ไหมครับนะเดี๋ยวผมไปแย่งเลยครับตัวเดียวนะ ไปแล้วเดี๋ยวจะมานะคะ อย่าลืมมาแก้ด้วยล่ะ อุ้ยจอตรงนี้ โอ้ใครจะไปกล้าแย่งพี่โกล่ะครับ ตามสบายมึงเลยครับ โอ้ยกันละมึงนี่มานั่งกับกูนอนก่อนเลยไอ้กัดมัน โอ้โง่กับโง่นั่งด้วยกันก็พากันซวยดีครับ นี่แล้วมึงเลย แกว่าใครจะเป็นครูประจำชั้นห้องพวกเราอะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไปที่แบบที่กลัว มึงรู้จักจอมันบูป่ะ มึงคิดว่าใครจะได้เป็นครูประจำชั้นเนาะอาจารย์บอกพี่ป่ะ ใช่ หรืออาจารย์กล้องว่ะกูอยากให้เป็นอาจารย์กล้องว่ะเนอะเนอะเนอะ แต่เหมือนลำพานอ่ะ งานอะไรอ่ะ อนาโตมีเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ ที่จะจับเด็กไม่ตั้งใจเรียนไปผ่าเพราะว่าในสมองส่วนหน้าที่หลั่งเซโรโทนินมันจะน้อย นี่เป็นไรมึงงานต่อเลยมึงกวนละกล้รับพี่กูเปล่าไว้ของมึงเนี่ยกลับไป ไอ้ก้าเหมือนหลับจริงอะเล่นสมมติแบบ
อาจารย์ก้องคะ อาจารย์เป็นครูประจำชั้นห้องพวกเราไหมคะ ใช่ครับ พอก่อนอื่นเรามาเสนอชื่อหัวหน้าห้องกันก่อนเลย ผมเสนอตัวเองครับ อืม ผมจะดูแลทุกคนในห้องเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกเสนอหน้า ผมเสนอด้วยนะ หมายถึงว่าให้เป็นหัวหน้าห้องครับ เห็นด้วยค่ะ โอเค งั้นเต้นเป็นหัวหน้าห้องทุกคน อาจารย์ลืมบอกไป วันนี้จะมีเพื่อนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ห้องเดียวกับพวกเราด้วยนะ ไหนแนะนำตัวหน่อย เอาละเว้ย ผมชื่อคณินสิริธารา ชื่อเล่นอะไร โกครับ นี่มึงอีกแล้วเหรอ แล้วเลยมันยังไม่ได้มีแค่โกคนเดียวแล้วครับกำมากแล้วมึง สวัสดีครับ ผมชื่อคณินสิริธารา ชื่อเล่นชื่อโกครับ เลือกที่นั่งอีกทีเพราะว่าวันนี้ยังขาดเพื่อนอีก3 คนที่ยังไม่ได้มานะครับ ก็เราย้ายบ้านมาที่นี่ โรงเรียนที่ใกล้ที่สุดก็คือที่นี่ แต่ที่ตรงเนี้ยมีคนจองแล้วนะ ครูบอกแล้วไงว่ายังมีเพื่อนไม่มาอีกเพราะเดี๋ยวเราย้ายที่ให้ เอ๊ะเท อาจารย์จะให้เราเนี่ยจับคู่กันกับเพื่อนข้างๆดีไหมคะ แต่ EP นี้มันเปิดตัวนี่นะคีตันนะคีตันจัสตินคีตัน เปิดตัวคีตัน ใช่คีตันเป็นหัวหน้าห้อง งั้นเดี๋ยวครูให้เธอเลือกคู่กันเองนะ ใครเลือกคู่ได้แล้วก็รีบนั่งลงจ้ะ อ้าวแล้วคู่เธอทำไมไม่นั่งล่ะ รออะไรอยู่ สุ่มเหรอ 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 เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะสุ่มจับเลขที่นะครับ เลขที่แรกนะครับ เลขที่9ครับเลขที่36เลขที่32ครับเธอ2 คนต้องทำรายงานร่วมกันนะครับ เลขที่ต่อไปครับ3 วิชาเลยเว้ยที่กูได้คู่กับมันเนี่ย แต่มันก็ดูเก่งไม่ใช่เหรอวะ อาจจะดีแล้วก็ได้นี่ ลูกพี่โกเชื่อในเรื่องจักรวาลจัดสรรทุกอย่างของเราไหมล่ะ มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะครับ ผมจะเตะเลยดิกูจะเตะแล้วมึง คนอย่างกูอ่ะ ไม่มีวันชอบหรอกทุย คลาสสิก เบื่อแม่งแก่เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนกลับบ้านไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดกับเราหน่อยดิต้องใช้ทำการบ้าน ไม่เอาอ่ะไปเองดิ งานครู คนทำแบบ เปิด ก่อน เทอมวันแรกเลยเว้ยมึงจะรีบไปไหน เอ้า กูยอมไม่ได้ครั้งนี้นะมึง โอ้โหแล้วเป็นตัวชิบหายเฮียตัวติดกันทุกวิชา ใช้ยาวกว่าเดิมอีก คนเลยตัดผมมาแล้วผมไม่เอากว่าเดิม มันเป็นร้านเป่าผม ถือว่าแทนคำขอบคุณแล้วกัน เฮ้ย
มึงไอเด็กใหม่โดนพี่ม.5 กระทืบไอโกเด็กใหม่นั่นแหละ แล้วมึงไม่ช่วยล่ะมึงไม่ช่วยล่ะการ์ดมึงไม่ช่วยล่ะ มึงอย่าเสนอทำโตเป็นพระเอกได้ปะวะ แล้วพี่ไปทำเขาทำไม กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมกูให้เขายืมตังค์นิดหน่อย บ้านมันรวยเด็กเนี่ย แต่มันก็ไม่ให้กูไง โอ้ย เลิกอยู่ อาชี มันก็เดินพุ่งชนกำปั้นกูเองเหมือนน้องไงเสียจะโดนปักต้นเพียงไงใช่ไหมอาชิใช่ปะเฮียอะไรวะ แล้วจริงจังมาก นักเลงไอ้สัส พูดแบบนี้หนาหมูเหรอพี่ จะทำไมอ่ะ อย่าเข้ามาเลยเว้ย เก่งมากเก่งมากกัด ก็จบดิ ไอ้เก่งกระ อ จ ยา อก ก เป็นฮีโร่นะใช่ไหมเอามาดิ เฮ้ยคนสองต่อยด้วยเหรอ เด็กป .5 พวกนี้อีกเลยนะ อยากถูกพักการเรียนหรือไงเดี๋ยวตามไปห้องพักครู บนเก่าเลย โอ้เจ็บโทษเฮ้ย โอ้ยเจ็บ คนหน่อยดิ อาชีรกร ได้ด้วยเหรอ บอกแล้วไงเจอกันรอบหน้าจำได้แน่ คนอย่างนายนี่ไปมีเรื่องกับเขาด้วยเหรอ เพราะมันทำอาชีพก่อน นายรู้จักเขาหรือไง เสนอหน้าเข้าไปช่วยอย่างนั้นอ่ะ ไม่ แต่ถ้าไม่เข้าไปช่วยนะอาชีพโดนหนักกว่านี้แน่ เจอพวกพระเอก เย็นชาจังเลยนะ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ นิดหน่อย คนสองมันคนเย็นชายอะพี่แอปอยู่ยิงเจ็บแหละแอปอยู่ กูต้องทำไงเนี่ยอาจารย์ครับ มีคนขาขาดขาขาดยังไม่ตื่น เอาการเหมือนตัวแบบตัวเสริมตัวแบบ เด็กใหม่มันก็เอา ตัวเสริมตัวเสี้ยมอ่ะ ไหนแล้วเนี่ย มึงสองคนมาอยู่แก๊งเดียวกับกูเลยก็ได้นะ แต่อย่าคิดนะเว้ย ที่กูช่วยมึงเนี่ยเพราะว่าอยากมึงเข้าแก๊งอ่ะ กูแค่กลัวไม่มีใครทำกันบ้านกูเฉยๆหรอก นั่งมานั่ง เฮ้ย กูได้ยินนะไอ้กัส พี่เก๋อ อะไรของนายเนี่ย ก็กลับบ้านเนี่ย อะไรของนายเนี่ย ก็จะกลับบ้านกับมึงไง เราจักรยานนายอ่ะ ก็จอดไว้เนี่ยแหละ วันนี้กูอยากกลับกับสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ ไม่กลัวหายเหรอ ใครจะไปกล้ากับพี่โกวะ ต่อไปนี้เนี่ย มีอะไรก็บอกกู เข้าใจไหม อืม แต่ทำไมอยากกลับกับเขาอ่ะ ก็สมาชิกใหม่พี่ แค่นั้นเลย แค่ไม่อยากปั่นจักรยานกลับเอง นะ ต่อไปเนี่ย กูจะดูแลมึงเอง ก
อีพีนี้สนุกนะมันดูเพลินนะ เฮ้ย เอากระเป๋ามาเดี๋ยวกูช่วยถือ อุ้ย เครียดไหมที่โดนเจอวันเนี้ย คุยเลยคุยเลย อาจารย์มาที่เขาก็แฟร์ดีผิดเพราะว่าไปตามผิด แต่สิ่งนี้มันชอบมากเลยนะสิ่งนี้มันแบบ แล้ว ลมทะเลนี่โกนี่หน้ามาไม่สะเทือน ทำเสร็จทั้งหมดก็คือเล่า แต่วิชาอื่นยังไม่เสร็จนะ ดีมากไอ้โกงสอง อะไรของนายเนี่ยเดี๋ยวก็เบ้เดี๋ยวก็โกรธต่อ ไม่สนใจเอิญต่อไปเนี้ยนายที่โกงสอง แล้วทำไมต้องสองอ่ะ ก็คือหนึ่งไง แต่เราเกิดก่อนนะ แต่กูอยู่ที่นี่ก่อนพูดเรื่องเบอร์หนึ่งดิ จะเรียกอะไรก็เรียกเรื่องของนายเลย งั้นพรุ่งนี้มารับพี่โกหนึ่งได้ไหมจุ๊กโกสอง ได้ โกสอง ขอบใจนะที่มาส่ง พรุ่งนี้เจอกันนะ เจ้าโกสองบ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะเชี่ยวโกสอง เอาชี้มาทำอะไรห้องนี้อ่ะ พอดีเราขอแม่ให้คุยกับผอขอย้ายมาห้องนี้อะจะได้อยู่กับพวกนายไง เส้นใหญ่มากอาชิอาชิเส้นใหญ่มาก หมาตัวจริงอ่ะยืนหุ่นโดอยู่ตรงนี้ครับ ทำดีมากอาชีนายคือบุคลากรคนสำคัญของพวกเรา แก๊งเราจะต้องใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเท่าตัว แล้วมันจะไม่มีใครทำอะไรแก๊งเราได้เว้ยกูจะดูแลพวกมึงเอง อ้าวเงียบๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วก็เก็บ รู้งี้ไม่น่าเอามาให้เลย อะไรก็ต้องเติมพลังก่อนนะพี่โกก็ต้องมีแนจี้นะนั่นการมาขายวิตามิน ข้ออ้างเยอะ ให้อยู่ใจด้วยกันแล้วเอาใหญ่เหรอ ถ้าทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ ไม่งั้นที่หลังไม่เอามาให้แล้วนะ ไม่ให้ ก็ขโมยเลย ถนัดอยู่แล้วนี่หัวขโมยอ่ะ เฮ้ยผู้ชายหน่อยบางทีมันก็หล่นมาเองเว้ย นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ มาละเฮ้ย เอ้ย เฮ้ยมึงระวังหน่อยดิ มันไดมันสั่นน่ะ นายก็มาบ้าแล้วดิ โอ้ยมึงจะเสร็จอยู่แล้ว งั้นมึงก็ขึ้นมาเองเลยไหม สนิทกับกูเหรอ พูดกูมึงเนี่ย งั้นก็ส่งนกมา ต้นส้มหรอไม่ได้สูงขนาดนั้นทำกลัวไปได้ว้ายโอ้ย แล้วอีวันนั้นแค่หักจริง แค่อะไอ้ที่นั่งอ่ะมันหัก ก็สองเก่งมากไปออกก็ได้ สายยังโกสอง ทำไมรีบกินจังอ่ะ ของดีแบ่งใครไม่ได้หรอก มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ คนอื่นกูไม่รู้ แต่กูชอบส้ม ชอบมาก ช
ชอบมาก เฮ้ยไอ้โก2อะไรของมึงเนี่ยส้มหมดเลย งั้นต่อจากเนี้ย เราขอเรียกนายว่าส้มนะทำไมอ่ะนายยังตั้งชื่อให้เราได้เลยทำไมเราจะตั้งให้นายบ้างไม่ได้ เฮ้ย โอเคไหมส้ม เฮ้ยจำได้แค่เนี้ย เดี๋ยวต้องเป็นตอนที่อยู่ด้วยกัน มีสองคนเท่านั้นนะ ทำไมอ่ะ อายเหรอ ก็นิ นิ ด ด นึ นึ ง ง จะได้งั้นเรียกเฉพาะตอนเราอยู่ด้วยกัน2 คนพอ โอเคเลย อืมหืม ไปส้มก่อนเล่นๆนะ กินส้มรอแล้ว กี่ฤดูที่ผ่านพ้นที่เฝ้ารอ กว่าที่โชคชะตาจะพาเธอมาทำให้หัวใจมันเป็นแบบนี้ ไอ้ก้าหน้าจริงก็ตามกูมาให้ทันไว้กายการ์ดโก โอ้ยขนลุกซีนนี้แบบซีนนี้สวย ช่วง มาก ปลายฤดูร้อนที่ทุกอย่างมักจะอ่อนไหวและละลายได้ง่าย ทั้งน้ำแข็ง ทั้งไอศครีม หรือแม้แต่หัวใจที่แข็งกระด้างของใครบางคน และทุกครั้งที่ได้ แล้วเพลงเพราะมากอะ ไอ้มึงเอามาเลยเนี่ยเร็วๆก้าเร็วก้า นั่งตรงนี้ตลอดไปเลยนะที่ตรงเนี้ยอีจองให้มึงละ แล้วตอนสุดท้ายก่อนจบ อีพีนี้ขนลุก อีพีนี้ ดี อีพีนี้มันเป็นการเปิดตัวหลายๆคู่ คือต้องบอกกันว่าแบบอีพีนี้ต้องแบบตบมือให้ คือมันเป็นอีพีที่มันน่ารักมาก แล้วมันแบบรู้สึกดูแล้วมันอบอุ่นหัวใจ คือไม่ได้อวยนะ คือถ้าทุกคนไปดูเองอ่ะ แล้วมันแบบมันอบอุ่นจริงๆ คือผมชอบซีนเนี่ยอันนั้นอีพีนี้ซีนที่ชอบที่สุดมอนชอบซีนไหน ปั่นจักรยาน ไอที่บอกต่อไปนี้จะเรียกนายว่าส้ม นั่นก็ด้วย นั่นรู้สึกว่าเป็นซีนที่เป็นไฮไลท์ จริงๆผมชอบซีนนี้ที่สุดคือซีนเมื่อกี้ชอบซีนก็ไอตอนที่แบบที่โกศรในวัดส้มก็ชอบแล้วก็แต่ชอบที่สุดคือซีนที่นั่งกับพ่ออะซีนที่แบบจำความรู้สึกนี้ไว้นะโกะซีนนั้นแบบ ขนลุก ซีนนั้นพี่กัปตันแบบเขาหล่อนะเท่อะให้มันแบบมันขนลุกมากแล้วแบบอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ฝนท่องหล่นมาว่าเราตลอดเลยใครยังท่องไม่ได้ก็ไปท่องด้วยนะครับชื่อซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ย่อยง่ายอบอุ่น แล้วก็เรียกว่าไงไม่ต้องคิดเยอะเป็นซีรีส์นักเรียนอะที่ทุกคนจะดูแล้วแบบไม่เหมือนซีรีส์นักเรียนเรื่องไหนๆก็จริงๆนะ ก็จริง จริงผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนซีรีส์นักเรียนเรื่องไหนๆมันรู้สึกว่ามันดูแล้วมันอบอุ่นมันน่ารักมันเอาอย่างนี้ดีกว่าขายอย่างนี้เลยว่าแบบใครทำงานเครียดๆมาหรือว่าเรียนเครียดหรือว่าอะไรอะดูเรื่องนี้แล้วหายเครียดพูดจริง ๆ อันนี้จริงๆเลย คือผมก็ช่วงนี้ผมก็มีเรื่องให้เครียดบ้างแบบเรื่องเรียนเรื่องมหาลัยผมมาดู EP 2อ่ะมันแบบรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นมันแบบมันดีมากทุกคนต้องไปดูนะครับอบอุ่นแน่นอนดูกับครอบครัวก็ได้หรือว่าดูกับใครก็ได้นะครับ จริงๆดีหลายซีนแล้วก็อยากพูดอีกหลายอย่างแต่อาจจะยังพูดไม่ได้นะตอนนี้แต่ว่า เพราะจริงๆมันอยากสปอยนะวันนะ จริงๆอยากให้ไปดูครับ แล้วก็อยากให้ดูว่ามูดในเรื่องมันเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง สิ่งที่ได้ EP 2 คือจะได้รู้ตัวละครหลายๆตัวมากขึ้น ใช่มันจะได้ลงลึกกับตัวละครมากขึ้นไอตอนแรกอ่ะ EP แรกมันอาจจะไม่ได้ลงลึกมากแต่ว่า EP 2 จะได้ลงลึกกว่าเดิม แล้วก็ได้รู้แบบ ใช่ ความเป็นมาเป็นไปว่ามันเป็นยังไง EP แรกจะเป็นมวลรวม EP 2 จะเริ่มเจาะทีละคู่แล้ว เห็นไหมแบบที่ผมบอกมาที่ในเรื่องมันค่อยๆแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อย ใช่ ๆจากศัตรู กลายเป็น คู่ คน อริ รู้จัก กลายเป็น ก่อน คนรู้จักกลายเป็นเพื่อน แล้วก็ EP ต่อไปก็ไปดูเอาเอง ใช่มันจะค่อยๆต่อยไต่ไปทีละขั้น ไม่ต่อยไม่เราไม่ต่อย เราไม่ต่อย เดี๋ยวเราไม่ต่อยเราไม่ต่อย เราไต่ความ เราไม่ต่อย สั กัน พั มัน ธ์ทีละขั้น อ่า อย่างนี้ไง แต่เป็น EP ที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วอบอุ่นหัวใจนะจริงๆมันคือยิ่งตอนแรกๆมันก็จะแบบปูทางไปก่อนเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็พอตอนท้ายมันก็เริ่มแบบ
ก็เริ่มไปอีกขั้นแล้วมันเริ่มแบบอุ่นๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะจริงๆมันสนุกมากจริงๆตั้งแต่ EP 1แล้ว EP 1เป็น EP ที่ตลกมากผมเปิดแล้วผมว่าทำไมกูได้เป็นตัวเองเลยวะ EP นี้มาครบ6 EP นี้เปิดตัวคีตันด้วยเป็นหัวหน้าห้องเป็นบทเติ้ลใช่ก็ทุกคนก็จะเห็นเดี๋ยวทุกคนก็ EP ต่อๆไปทุกคนจะได้เห็นเติ้ลมากขึ้นด้วย เดี๋ยวรู้จัก ใช่ แน่นอน เดี๋ยวได้รู้จักเติ้ลแน่นอนตัวละครที่คีตันเล่นออกมามันจะเป็นยังไงก็ต้องดูเอาเองนะครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วก็ฝากติดตามด้วยฝากติดตามต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย When Oranges Fall นะครับทุกวันพุธเวลา 20:30 นทาง GMM 25 และดูย้อนหลังทาง แอปวันดีที่เดียวเลยครับ เวลา 3:30 นนะครับแอปวันดีครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย